ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังคุยวิทยุสื่อสารกันอยู่สัญญาณดีมากๆชัดเป๊ะเลยแล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบกริบเหมือนมีใครมาสับสวิตช์ปิดทุกอย่างนี่เลยครับคือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า8นาทีแห่งความเงียบซึ่งต้นตอของมันเนี่ยมาจากพลังงานมหาศาลของดวงอาทิตย์เรานี่เองความเงียบแบบฉับพลันที่มันน่าแปลกใจบนคลื่นวิทยุเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จริงๆแล้วนี่คือประสบการณ์ที่เพื่อนๆนักวิทยุสื่อสารทั่วโลกรู้จักกันดีเลยครับในชื่อภาวะมืดดับทางวิทยุหรือ Radio Blackout วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาของปรากฏการณ์นี้กันครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลยดีกว่าก็คือเรื่องของสัญญาณวิทยุที่หายไปแบบดื้อๆหายไปแบบไม่มีร่องรอยเลยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นักวิทยุสื่อสารทั่วโลกต้องเกาหัวกันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วคือต้องนึกภาพตามแบบนี้นะครับแค่วินาทีก่อนหน้านี้เนี่ยการสื่อสารทุกอย่างยังเป็นปกติมากๆแต่ในเสี้ยววินาทีต่อมาสัญญาณวิทยุความถี่สูงหรือที่เราเรียกกันว่า HF ที่ใช้กันในซีกโลกฝั่งกลางวันเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับเหลือไว้แค่ความว่างเปล่าและความเงียบเท่านั้นเองแล้วอะไรล่ะที่เป็นต้นเหตุของความเงียบทั้งหมดนี้คำตอบเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกของเราเลยนะครับแต่มันอยู่ไกลออกไปตั้ง150ล้านกิโลเมตรใช่ครับอยู่ที่ใจกลางระบบสุริยะของเรานั่นเองผู้ร้ายตัวจริงของเราก็คือเปลวสุริยะหรือโซลาร์แฟลร์นี่แหละครับมันคือการระเบิดครั้งใหญ่มือคือมาบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์เลยนะโดยเฉพาะพวกรุ่นใหญ่กำลังแรงอย่าง M Class หรือ X Class เนี่ยพอระเบิดทีหนึ่งมันจะปลดปล่อยรังสี X พลังงานสูงปรี๊ดออกมาในอวกาศและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยและสิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเกี่ยวกับเปลวสุริยะก็คือความเร็วของมันครับคือรังสีที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันเดินทางด้วยความเร็วที่แบบเราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ8นาทีกับอีก20วินาทีนี่คือเวลาเป๊ะๆที่รังสี X ใช้ในการเดินทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกของเราคือมันเดินทางด้วยความเร็วแสงเลยนะผ่านระยะทาง150ล้านกิโลเมตรซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราไม่มีทางรู้ตัวล่วงหน้าได้เลยครับอ่ะเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันดูนะครับจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยเริ่มจากดวงอาทิตย์เกิดการปะทุขึ้นมาตูมรังสี X ก็พุ่งมาที่โลกด้วยความเร็วแสงเลยแล้วก็เข้าปะทะกับชั้นบรรยากาศของเราและทันทีทันใดนั้นเองครับสัญญาณวิทยุก็ถูกดูดกลืนหายไปนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมปรากฏการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นแบบปุบปับโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยโอเคเรารู้แล้วมันเกิดจากอะไรแต่ว่าแล้วมันทำได้ยังไงล่ะเรามาดูเบื้องหลังทางวิทยาศาสตร์กันหน่อยดีกว่าครับว่าชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยายังไงกับการโจมตีจากดวงอาทิตย์ครั้งนี้พอรังสี X มันพุ่งเข้ามานะครับเป้าหมายแรกของมันก็คือชั้นบรรยากาศไอออนสเฟียร์ชั้นล่างสุดที่เรียกว่าชั้นดีครับคือปกติแล้วในตอนกลางวันชั้นดีเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ดูดกลืนคลื่นวิทยุความถี่ต่ำอยู่แล้วนะแต่พอโดนรังสี X พลังงานสูงอัดประจุเข้าไปเต็มๆเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกลายร่างเป็นอีกอย่างไปเลยครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยครับชั้นดีที่ถูกอัดประจุเข้าไปอย่างรุนแรงเนี่ยมันจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นเหมือนฟองน้ำขนาดยักษ์เลยคือมันไม่ใช่แค่กั้นสัญญาณวิทยุนะครับแต่มันดูดซับพลังงานของคลื่นวิทยุไปจนหมดเกลี้ยงเลยทำให้ไม่มีสัญญาณไหนสามารถทะลุผ่านไปได้เลยและนี่คืออีกหนึ่งข้อเคล็ดจริงที่น่าประหลาดใจที่สุดเกี่ยวกับภาวะมืดดับทางวิทยุเลยครับปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นเฉพาะซีกโลกฝั่งที่เป็นกลางวันเท่านั้นหรือก็คือฝั่งที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์นั่นแหละครับในขณะเดียวกันเลยนะซีกโลกฝั่งกลางคืนกลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยการสื่อสารก็ยังคงเป็นปกติทุกอย่างอ้าวแล้วทำไมฝั่งกลางคืนถึงรอดล่ะคำตอบนี่ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับเพราะว่าชั้นดีที่ว่าเนี่ยมันจะก่อตัวขึ้นก็ต่อเมื่อได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์เท่านั้นดังนั้นในตอนกลางคืนที่ไม่มีแสงอาทิตย์ชั้นดีก็จะค่อยๆสลายตัวไปตามธรรมชาติครับพอไม่มีชั้นดีมาให้ดูดกลืนพลังงานก็เหมือนไม่มีเป้าให้รังสี X โจมตีนั่นเองครับสัญญาณวิทยุในฝั่งมืดของโลกก็เลยสามารถเดินทางไปมาได้ตามปกติถึงแม้ว่าตอนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะดูน่าตกใจมากๆนะครับแต่การรบกวนชั้นบรรยากาศครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบถาวรนะข่าวดีก็คือปรากฏการณ์นี้มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้นครับพอเปลวสุริยะที่ปะทุขึ้นมาเริ่มสงบลงชั้นบรรยากาศของเราก็จะเริ่มฟื้นฟูตัวเองแล้วเจ้าชั้นดีเนี่ยก็จะค่อยๆกลับคืนสู่สภาวะปกติของมันครับส่วนระยะเวลาในการฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติเนี่ยก็มีตั้งแต่ไม่กี่นาทีไปจนถึงเป็นชั่วโมงเลยนะครับซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเปลวสุริยะที่เป็นต้นเหตุครั้งนั้นเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนพอท่อฟองน้ำในชั้นบรรยากาศสลายตัวไปคลื่นวิทยุก็จะกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ
เรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่าปรากฏการณ์ที่อยู่ไกลออกไปต้อง150 ล้านกิโลเมตรเนี่ยกลับส่งผลกระทบโดยตรงกับเทคโนโลยีบนโลกของเราได้ในเวลาแค่8นาทีมันทำให้เราเห็นเลยว่าพลังของดวงอาทิตย์นี่มันมหาศาลจริงๆแล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารที่เราพึ่งพากันอยู่ทุกวันนี้มันก็เปราะบางเหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักวิทยุสมัครเล่นคนไหนที่เคยมีประสบการณ์ตรงกับ Radio Background หรือมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็คอมเมนต์บอกเล่ากันได้เลยนะครับเรามาช่วยกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราไปด้วยกันแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73